เชื่อไหมครับว่าในโลกเทคโนโลยีปี 2026 เนี่ยสงคราม AI ที่ดุเดือดที่สุด มันอาจจะไม่ได้ตัดสินกันว่าใครสร้างชิปประมวลผลได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ เอาละคะแล้วแบบนี้เขาจะไปวัดกันที่ตรงไหนล่ะคะคือผู้ชนะตัวจริงเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่หมุนเงินเก่ง แล้วก็เอาตัวรอดจากสภาวะเศรษฐกิจได้เก่งที่สุดต่างหากครับ อืน่าสนใจมากค่ะฟังดูฉีกกฎเดิมๆของวงการเทคเลยนะคะใช่ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลบทวิเคราะห์ทิศทางของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง AMD กันครับ ฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความหวังสำคัญของสายฮาร์ดแวร์เลยใช่ไหมคะถูกต้องครับ เราจะมาดูกันว่าในปีนี้เนี่ยมันจะเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หรือว่ามันจะไปสัญญาณเตือนถึงจุดจบของยุคทองของหุ้นเติบโตสายเทคโนโลยีกันแน่ เป็นหัวข้อที่ดุเดือดมากค่ะครับ เอาล่ะ เรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันครับ ได้เลยค่ะซึ่งธีมหลักของสิ่งที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยมันถูกนิยามไว้ในบทวิเคราะห์ด้วยคำสั้นๆแต่ว่าทรงพลังมากเลยนะคะคำว่าอะไรหรอครับ เขาใช้คำว่า the big pivot ค่ะหรือแปลง่ายๆก็คือจุดเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดของธุรกิจเลยค่ะโอ้โห The Big Pivot ฟังดูยิ่งใหญ่มาก มันเกี่ยวกับการเปลี่ยนวิธีออกแบบชิปอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิศวกรรมการออกแบบชิปอีกต่อไปแล้วค่ะแต่มันคือการผสมผสานกันระหว่างขีดจำกัดทางฟิสิกส์สมรภูมิรบในตลาดผู้บริโภคแล้วก็แรงโน้มถ่วงของระบบการเงินโลกที่มันกำลังบีบคั้นเข้ามาพร้อมๆกันนะคะโอ้โห มีครบทุกมิติเลยนะครับเนี่ยงั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากจิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยค่ะจิ๊กซอว์ชิ้นนี้เป็นเหมือนหัวใจหลักที่สูบฉีดเลือดหล่อเลี้ยงวงการนี้เลย นั่นก็คือเทคโนโลยีชิป GPU สำหรับ AI ครับฮะซึ่งตอนนี้กำลังห้ำหั่นกันในตลาด Data Center หรือศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือถ้าเรามองภาพรวมตอนนี้ ใครๆก็พูดถึงแต่ Cloud พูดถึงการเทรนโมเดล AI ขนาดมหึมา ซึ่งมันก็สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับอุตสาหกรรมนี้แบบปฏิเสธไม่ได้เลย จริงค่ะ เป็นขุมทรัพย์ใหญ่เลย แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางของ AMD ในการส่งชิปตระกูล MI Series เข้าไปแย่งชิงพื้นที่จากเจ้าตลาดเดิมอย่าง NVIDIA เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาครองส่วนแบ่งไปกว่า 80-90%มันดูไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยใช่ไหมครับ ไม่เลยค่ะ ไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แถมยังเหมือนการพุ่งชนกำแพงหินศิลาแรงเลยต่างหากค่ะ โหขนาดนั้นเลยเหรอครับกำแพงที่ว่านี่มันคืออะไรครับ คือในฝั่งของ Data Center เนี่ยเรากำลังพูดถึงลูกค้ากลุ่มที่เรียกว่า Hyperscalers ค่ะ Hyperscalers พวกผู้ให้บริการคลาวด์ระดับโลกใหญ่ๆไม่กี่เจ้าใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ พวกนี้เขาซื้อเซิร์ฟเวอร์ทีละเป็นโกดังเพื่อไปรัน AI เลยนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้มีกำลังซื้อสูงมากก็จริงค่ะ ฮะแสดงว่าตลาดมีความต้องการเยอะมาก ถูกต้องค่ะ แต่วันนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าความต้องการตลาดมีไหมนะคะ ปัญหาคือต้นทุนในการก้าวข้ามขีดจำกัดทางสถาปัตยกรรมชิปตั้งหากค่ะ ต้นทุนมันทำไมเหรอครับมันกำลังพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้มานะคะ ขออนุญาตเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นแบบนี้นะครับ ได้ค่ะ ลองว่ามาเลย คือสถานการณ์เนี้ยมันเหมือนเราพยายามสร้างจรวดที่บินได้เร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้น ฮะ ในขณะที่ราคาของวัตถุดิบประกอบจรวดแล้วก็พวกเชื้อเพลิงเนี่ยมันกลับแพงทะลุเพดานขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยหรือเปล่าครับเป็นภาพสะท้อนที่ตรงกับความเป็นจริงทางวิศวกรรมในตอนนี้เป๊ะเลยค่ะ โหแล้วในมุมของชิปเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับสิ่งที่คุณเพิ่งอธิบายไปมันคือปัญหาของข้อจำกัดทางฟิสิกส์บนแผ่นซิลิคอนค่ะ คือตอนเนี้ยเราลดขนาดทรานซิสเตอร์ลงไปจนเกือบจะถึงระดับอะตอมไม่ได้แล้วนะคะถ้าย่อขนาดไม่ได้แล้วเขาทำยังไงต่อล่ะครับทีนี้อุตสาหกรรมก็เลยต้องหันมาพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า advanced packaging แทนค่ะ ผมเคยได้ยินมาบ้าง มันคือการเอาชิปเล็กๆหลายๆตัวมาแปะรวมกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เอามาเชื่อมติดกันด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งกระบวนการนี้แหละค่ะ ที่มันสร้างปัญหาใหม่ตามมา2เรื่องหลักมีอะไรบ้างครับๆ เรื่องแรกเลยนะคะ คือความร้อนที่มหาศาลมากค่ะ จนลูกค้าฝั่ง Data Center เนี่ยต้องรื้อระบบทำความเย็นในศูนย์ข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยนะคะหรือใหม่หมดเลยเหรอครับจากพัดลมตัวใหญ่ๆที่เราเคยเห็นเนี่ยนะเปลี่ยนหมดเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนจากพัดลมมาใช้น้ำหรือของเหลวแทนค่ะ
โอ้โหต้นทุนระบบทำความเย็นก็บานเบอร์สิคะ แน่ๆค่ะ แล้วเรื่องที่2นะคะคืออัตราของเสียในสายการผลิตหรือ defect rate เนี่ยมันก็สูงขึ้นมากด้วยค่ะ พอประกอบยากขึ้นของก็เสียเยอะขึ้น ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันส่งผลให้ต้นทุนต่อชิป1ตัวพุ่งกระฉูดไปเลยค่ะ อ่าแปลว่าแบบนี้การที่ AMD ผลักดันชิป MI Series รุ่นใหม่ๆออกมา ค่ะ ต่อให้สเปคบนกระดาษจะเร็วแรงทะลุจอแค่ไหน แต่ถ้าราคาต้นทุนการผลิตมันสูงลิ่วจนบริษัทต้องตั้งราคาขายแพงหูฉี่เนี่ย อืม ลูกค้ากลุ่ม Hyperscaler ที่ว่ามา เขาก็ต้องมานั่งเคาะเครื่องคิดเลขใหม่แล้วสิครับ ว่าตกลงซื้อรุ่นนี้มา มันจะคุ้มค่าไฟ คุ้มค่าระบบทำความเย็นที่ต้องลงทุนเพิ่มหรือเปล่า ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และสิ่งที่น่าหลงไหลในจุดนี้ก็คือ มันคือจุดชี้เป็นชี้ตายของการรักษาสถานะหุ้นเติบโตหรือ growth stock ไว้ให้ได้เลยนะคะ ยังไงนะครับ รบกวนขยายความนิดนึงครับ ลองนึกภาพตามมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศหรือนักลงทุนสถาบันนะคะ ครับผม เสน่ห์ของหุ้นกลุ่มนี้คือความสามารถในการทำกำไรขั้นต้นหรือ gross margin ที่สูงลิ่วจากการขายนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ก็คือยิ่งเทคโนโลยีล้ำก็ยิ่งตั้งราคาสูงๆได้กำไรก็เยอะ ใช่ค่ะ แต่เมื่อต้นทุนการผลิตชิป AI รุ่นถัดไปมันเริ่มกินสัดส่วนกำไรมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้รบปรบมือกับโปรโมชั่นหันราคาจากคู่แข่งเจ้าตลาดเพื่อแย่งชิงพื้นที่ด้วยนะคะ โห โดนบีบทั้งต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็โดนบีบจากคู่แข่งที่ลดราคาแข่งอีก ใช่ค่ะ อัตรากำไรที่เคยฟูฟ่องมันก็มีสิทธิ์แฟบลงได้ค่ะ และทันทีที่ตัวเลขกำไรขั้นต้นเริ่มส่งสัญญาณหดตัว ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างประเทศก็จะสั่นคลอนทันทีค่ะ เข้าใจแล้วครับ นี่คือขีดจำกัดที่ The Big Pivot ต้องตีโจทย์ให้แตกใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ฟังดูเป็นสมรภูมิที่เดิมพันสูงลิบลิ่วแล้วก็กดดันแทบจะทุกวินาทีเลยนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องฟิสิกส์เรื่องต้นทุนการผลิตแล้วก็การตลาด ดุเดือดมากๆค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับผมมีข้อสงสัยนิดนึง ว่ามาเลยค่ะ คือถ้า Data Center มันคือบ่อทองคำที่เม็ดเงินระดับแสนล้านดอลลาร์ไหลเวียนอยู่ ฮะ และทำไมการก้าวเข้าสู่ปี 2026 เนี่ย เราถึงเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ ต้องหันมาเปิดแนวรบที่ 2 อย่างดุเดือดเลือดสาดในตลาด Consumer AI PC หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลตามบ้านเรือนด้วยล่ะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เอาจริงๆ การขายชิปเซ็ตทีละแสนตัวเข้า Data Center ย่อมดูเป็นกอบเป็นกำกว่าการพยายามโฆษณาขายแล็ปท็อปทีละเครื่องให้ผู้บริโภคทั่วไปอยู่แล้ว แบบนี้มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ทางการตลาดให้ดูยิ่งใหญ่ครอบคลุมเฉยๆ หรือมันมีความจำเป็นต่อการอยู่รอดจริงๆ ครับ เป็นการตั้งคำถามที่สะท้อนถึงความขัดแย้งเชิงกลยุทธ์ที่หลายคนก็สงสัยเลยค่ะ ใช่ไหมครับ ผมก็งงว่าเขาจะลงมาเล่นตลาดที่กำไรน้อยกว่าทำไม แต่ถ้าเราเจาะลงไปในกลไกของอุตสาหกรรมนี้จริงๆนะคะ การลงมาคลุกฝุ่นในตลาด Consumer AI PC เนี่ยไม่ใช่แค่การทำ PR แน่นอนค่ะ แต่มันคือเกราะป้องกันการล้มละลายในระยะยาวเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ เกราะป้องกันการล้มละลายเลยเหรอครับ มันเกี่ยวกันยังไงฮะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อครู่ค่ะ ลูกค้ารายใหญ่ใน Data Center คือกลุ่ม Hyperscaler ซึ่งทั่วโลกเนี่ยมีอยู่หลักๆ แค่ไม่กี่บริษัทเองนะคะ ใช่ครับ พวกเจ้าพ่อคลาวด์ทั้งหลาย สมมุติว่ายอดขาย 70% ของบริษัทคุณ มาจากลูกค้าแค่ 4 เจ้านี้ ครับ มันมีความเสี่ยงที่เรียกว่า concentration risk สูงมากๆเลยค่ะ concentration risk นี่คือความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของรายได้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ หากวันหนึ่งลูกค้าเหล่านี้เกิดบอกว่าเศรษฐกิจปีนี้ไม่ดี ขอระงับการสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ไปก่อนนะ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นรายได้หลักของบริษัทก็หายวับไปในชั่วข้ามคืนเลยสิครับ ถูกต้องค่ะ มันเหมือนสำนวนที่บอกว่าเอาไข่ทั้งหมดไปใส่ไว้ในตะกร้าแค่ 3-4 ใบ ถ้านึกภาพตามนะคะ ถ้าตะกร้าหล่นก็คือจบเกมเลยค่ะ เห็นภาพเลยครับ แบบนี้มันเสี่ยงเกินไปจริง ๆสำหรับบริษัทระดับนี้ ดังนั้นนะคะ การลงมาคว้าชัยชนะในสมรภูมิ AI PC ที่มีการฝังชิปประมวลผล NPU ไว้ในตัวเครื่องเลยเนี่ย ครับ มันคือการกระจายความเสี่ยงค่ะ เป็นการสร้างฐานรายได้จากผู้ใช้งานนับ10 ล้านคนทั่วโลก ถึงกำไรต่อชิ้นมันจะน้อยกว่า แต่กระแสเงินสดมันน่าจะสม่ำเสมอกว่ามากเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรง ทุกค่ายก็ต่างพยายามชูจุดขายว่าแล็ปท็อปของตัวเองรัน AI ออฟไลน์ได้เก่งที่สุด ทนทานที่สุด กินแบตเตอรี่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ ใช่ครับ เห็นโฆษณากันเต็มไปหมดเลย แต่นั่นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้นค่ะ แก่นแท้ของการต่อสู้ในตลาด AI PC คือสิ่งที่เรียกว่า การสร้างอีโคซิสเต็มหรือระบบนิเวศของนักพัฒนาต่างหากค่ะ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วครับ คือเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่แค่คนทั่วไปจะซื้อไปพิมพ์งานหรือดูหนังซีรีส์
ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนค่ะ แต่มันคือการทำให้ชิปของค่ายตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเครื่องแล็ปท็อปของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ถ้านักพัฒนาพวกนี้เขาคุ้นเคยกับการเขียนโค้ดเพื่อรันโมเดล AI บนชิปสถาปัตยกรรมของ AMD ตั้งแต่ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวแล้วล่ะก็ ครับแล้วยังไงต่อครับ วันที่โปรเจกต์เขาใหญ่ขึ้นจนต้องขยายสเกลงานขึ้นไประดับคลาวด์เขาก็มีแนวโน้มที่จะเลือกเช่าเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ฮาร์ดแวร์ของ AMD ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนรู้ภาษาเขียนโปรแกรมใหม่ หรือแปลงโค้ดข้ามสถาปัตยกรรมไปหาฝั่งคู่แข่งแล้วถูกไหมครับ มองทะลุปลุกโปร่งเลยค่ะ นั่นคือการสร้างประการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเทคโนโลยี ที่เราเรียกกันว่าซอฟต์แวร์โมดหรือคูเมืองทางซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ โหล้ำลึกมากครับ ซึ่งคู่แข่งเจ้าตลาดเนี่ยเขาทำสิ่งนี้สำเร็จมานานแล้วนะคะ ผ่านระบบซอฟต์แวร์ของเขาที่ผูกขาดนักพัฒนาไว้เกือบหมดเลย ฮะ ถึงว่าทำไม AMD ถึงต้องพยายามเจาะตลาดนี้ให้ได้ ใช่ค่ะ การที่ The Big Pivot จะสำเร็จได้ บริษัทต้องทำให้เทคโนโลยีของตัวเองเป็นมิตรกับนักพัฒนาตั้งแต่ระดับรากหญ้าเลยค่ะ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไปจนถึงระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลย แต่แน่นอนนะครับ การพยายามจะชนะใจนักพัฒนาและชิ่งส่วนแบ่งในตลาดผู้บริโภคที่แข่งกันเดือดขนาดนี้ ค่ะ มันย่อมหมายถึงการต้องอัดฉีดงบการตลาด การให้ส่วนลดหรือการตั้งราคาเครื่องให้เข้าถึงง่าย ซึ่งดูแล้วล้วนแต่เป็นการเผาเงินทั้งสิ้นเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ ใช้เงินมหาศาลเลย ซึ่งประเด็นนี้แหละครับก็นำเราเข้าสู่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย และน่าจะเป็นบททดสอบแห่งโลกความจริงที่โหดร้ายที่สุดเลยนะครับ ยังไงคะ คือเราเห็นแล้วว่าในฝั่ง Data Center ก็ต้องทุ่มงบวิจัยมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาข้อจำกัดทางวิศวกรรม แถมยังต้องพยายามกดต้นทุนผลิตไม่ให้กำไรหดอีก ใช่ค่ะ ในขณะที่ฝั่ง AI PC เองก็ต้องยอมเฉือนเนื้อทำสงครามราคา เพื่อแย่งชิงพื้นที่ในบ้านผู้คน ทั้งหมดนี้ล้วนขับเคลื่อนด้วยเงินทุนมหาศาลถูกไหมครับ ถูกต้องค่ะ แต่วันนี้เราอยู่ในปี 2026 ซึ่งสภาวะเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้เป็นใจเหมือนยุคทองของซิลิคอนแวลลีย์ต่อไปแล้วใช่ไหมฮะ ถือเป็นจุดหักเหที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ คือในอดีตเนี่ยเวลาเราพูดถึงเสน่ห์ของหุ้นเติบโตหรือ growth stock จุดเด่นของมันคือการตั้งหน้าตั้งตาเผาเงินลงทุนไปกับ R&D และการตลาดเพื่อยึดครองส่วนแบ่งให้ได้มากที่สุดค่ะ อ๋อ คือเน้นโตไว้ก่อนไม่ต้องแคร์กำไรในระยะสั้น ใช่ค่ะ เพราะในทศวรรษที่ผ่านมา อัตราดอกเบี้ยนโยบายของโลกมันต่ำเตี้ยเรียดิน หรือบางที่แทบจะติดลบด้วยซ้ำค่ะ ครับกู้เงินมาลงทุนได้สบายๆเลย ต้นทุนของเงินกู้มันถูกมากค่ะ นักลงทุนก็พร้อมจะโยนเงินใส่ไอเดียที่วาดฝันถึงอนาคตที่สวยงามได้ตลอด แต่วันนี้ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ในระดับสูง ต้นทุนทางการเงินมันแพงลิ่วเลยนะครับ ใช่ค่ะ แพงขึ้นแบบคนละเรื่องเลย ทุกๆดอลลาร์ที่กู้มาสร้างโรงงานใหม่ หรือไปจ้างวิศวกรหัวกะทิมาออกแบบสถาปัตยกรรมชิปเนี่ยมันมีดอกเบี้ยที่กัดกินกำไรอยู่ทุกวินาทีเลยนะครับ ถูกต้องค่ะปกติแล้วเสน่ห์ของหุ้นเติบโตคือการยอมเผาเงินลงทุน แต่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยและเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้ การมาเล่นเกมเผาเงินเพื่อเอาชนะคู่แข่งในตลาด AI แบบเดิม มันอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาสำหรับนักลงทุนได้เลยหรือเปล่าคะนี่ยิ่งกว่าระเบิดเวลาหรือหลุมฝังศพอีกนะคะ มันคือการเดินอยู่บนเส้นได้เนื้อหุบเหวเลยล่ะค่ะ โหเสียวแทนเลยครับ ลองสมมุติว่าบริษัทตัดสินใจทุ่มงบหมื่นล้านเพื่อออกแบบชิปเจเนอเรชันใหม่นะคะ ครับทุ่มไปเลย10,000 ล้าน แต่เทคโนโลยีการผลิตดันเกิดดีเลย์ล่าช้าไปแค่ 6 เดือน โอ้โห6 เดือนในโลกของ AI นี่คือความเปลี่ยนแปลงระดับยุคสมัยเลยนะครับ ใช่ค่ะ ถ้าผลิตออกมาไม่ทัน หรือออกมาแล้วประสิทธิภาพมันไม่ได้หนีจากคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญ แต่เงินสดในหน้าตักดันถูกเบิร์นไปหมดแล้วเนี่ย ท่ามกลางดอกเบี้ยเงินกู้ที่ยังเดินหน้าอยู่ทุกวันด้วย ใช่เลยค่ะ สถานะทางบัญชีจะพลิกจากบวกเป็นลบอย่างรวดเร็วมากๆค่ะ แปลว่าบริษัทไม่สามารถที่จะเดินสายออกงานสัมมนาแล้วประกาศเปล่าๆว่าเรามีชิปที่สเปคแรงที่สุดในโลก แล้วก็คาดหวังให้นักลงทุนเฮโลเข้ามาซื้อหุ้นแบบไม่ลืมหูลืมตาเหมือนเมื่อก่อนได้อีกแล้วใช่ไหมฮะ ไม่ได้แล้วค่ะ ความคาดหวังของตลาดทุนในปี 2026 มันเปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิงค่ะ เปลี่ยนยังไงครับ ตอนนี้เราผ่านช่วงฮันนีมูนของเทคโนโลยี AI มาแล้วค่ะ นักลงทุนกำลังถามหาผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI ที่จับต้องได้จริงค่ะ อ๋อ คือต้องเห็นกำไรเป็นตัวเงินจริงๆ ไม่ใช่แค่ความฝัน ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้ดูแค่กราฟความเร็วของชิปในการเรนเดอร์ภาพ หรือดูพารามิเตอร์การทำงานเท่านั้นนะคะ แต่เขาดูบรรทัดสุดท้ายในงบการเงินเลยค่ะ ว่าบริษัทสามารถบริหารกระแสเงินสดอิสระ หรือ free cash flow ได้ดีแค่ไหน ท่ามกลางวงจรการลงทุนที่ใช้เงินมหาศาลขนาดนี้ถูกไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่คือสาเหตุที่บทวิเคราะห์เขาเรียกสิ่งนี้ว่า the big pivot
อ่าพอเข้าใจแล้วครับมันไม่ใช่แค่การ pivot หรือหันหัวเรือเปลี่ยนทิศทางเทคโนโลยีเพื่อไปทำ AI แค่นั้น ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ระดับ DNA ของบริษัทเลย ว่าจะเปลี่ยนผ่านจากบริษัทที่บาครั้งสร้างสรรค์นวัตกรรมแบบไม่สนต้นทุน มาเป็นสถาบันธุรกิจที่รักษาสมดุลระหว่าง วิศวกรรมที่ล้ำหน้า กับการบริหารสภาพคล่องทางการเงินที่เฉียบขาดได้อย่างไร สรุปได้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงทุกจุดเข้าด้วยกันได้ดีมากค่ะ ใครทำได้คนนั้นรอด ใครพลาดเงินสดขาดมือก็คือเกมจบทันทีค่ะ ผู้ชนะในเกมนี้อาจจะไม่ใช่คนที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดเพียงอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ต้องมีผู้บริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ที่เจรจาต่อรองค่าจ้างผลิตแผ่นเวเฟอร์กับโรงงานได้อย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ รวมไปถึงมีทีมการเงินที่สามารถกางร่มปกป้องกระแสเงินสดของบริษัทให้ผ่านพ้นพายุเศรษฐกิจระดับมหาภาคไปให้ได้ด้วย ถูกต้องค่ะ มันคือศิลปะของการต่อสู้แบบองค์รวมอย่างแท้จริงเลยค่ะ โอ้โห พอเอาภาพจากทุกมุมมาต่อเข้าด้วยกัน มันทำให้เราเห็นความกว้างและความลึกของสถานการณ์นี้แบบคนละเรื่องกับแค่การมานั่งอ่านสเปคชิปเลยนะครับ จริงค่ะ เป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ดังนั้นถ้าจะประมวลภาพรวมของคำว่า The Big Pivot จากการถอดรหัสข้อมูลในวันนี้ เราสามารถสรุปเป็น 3 มิติหรือ 3 บททดสอบสุดโหดที่บริษัทอย่าง AMD ต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะครับ ค่ะ ลองทบทวนกันดูอีกรอบค่ะ บททดสอบแรกคือการก้าวข้ามขีดจำกัดต้นทุนและเทคโนโลยีของ GPU AI ในฝั่ง Data Center ที่ต้องจัดการกับความร้อน และวิธีการบรรจุภัณฑ์แบบก้าวหน้า เพื่อรักษากำไรขั้นต้นไว้ ฮะ บททดสอบที่2ละคะ บททดสอบที่ 2 คือการเอาชีวิตรอดในสงครามเลือดสาดของ Consumer AI PC เพื่อสร้างระบบนิเวศให้นักพัฒนา และกระจายความเสี่ยงจากลูกค้ารายใหญ่ครับ ใช่ค่ะ และมิติสุดท้ายที่เป็นเหมือนบอสใหญ่ นั่นก็คือการรักษากระแสเงินสดให้รอดพ้นจากสภาวะดอกเบี้ยระดับโลกนั่นเองครับ และความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่า ทั้ง 3 ปัจจัยนี้มันเชื่อมโยงและส่งผลกระทบถึงกันแบบโดมิโนเลยนะคะ ยังไงนะครับ ถ้าทุ่มเงินสู้ใน Data Center มากเกินไป เงินสดอาจจะขาดมือ และไปแพ้ในฝั่ง AI PC ได้ค่ะ แต่ถ้าลดงบวิจัยและพัฒนาลง ชิปก็จะตามหลังคู่แข่ง และถูกเขี่ยตกกรอบจากลูกค้ารายใหญ่อีก ใช่ค่ะ ดึงตรงนั้นก็ตึงตรงนี้ เป็นการรักษาสมดุลที่ยากมากค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า ไม่ว่าท่านที่กำลังติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะเป็นนักลงทุนหุ้นต่างประเทศที่กำลังประเมินความเสี่ยงของพอร์ตตัวเอง ค่ะ หรือจะเป็นสาย Tech Enthusiast ที่ติดตามความก้าวหน้าของ AI หรือแค่คนที่ชื่นชอบการวิเคราะห์กลยุทธ์ธุรกิจทั่วไป อืม กรณีศึกษานี้มันให้บทเรียนที่ล้ำค่ามากเกี่ยวกับการพยายาม รักษาสมดุลระหว่างนวัตกรรม และความอยู่รอดทางการเงินครับ ใช่ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมากสำหรับการทำธุรกิจในยุคนี้เลย ครับผม และก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดเพื่อกระตุ้นความคิดต่อยอดจากบทวิเคราะห์ที่เราเพิ่งคุยกันไปค่ะ ได้เลยครับ น่าสนใจมาก ลองพิจารณาดูนะคะ หากชะตากรรมของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง AI ท้ายที่สุดแล้วต้องถูกตัดสินด้วยปัจจัยพื้นฐานที่สุดของระบบทุนนิยมอย่าง อัตราดอกเบี้ยโลกและกระแสเงินสด ครับ ประมวลผลได้เร็วที่สุดเสมอไป อ้าว แล้วมันอาจจะหมายถึงอะไรล่ะครับ มันอาจจะหมายถึงรูปแบบการบริหารการเงินที่ยืดหยุ่นที่สุดมากกว่าตัวฮาร์ดแวร์หรือเปล่าคะ โอ้โห กลับกลายเป็นว่าความสำเร็จของวิศวกรรมขั้นสูง อาจถูกตัดสินด้วยตัวแปรทางเศรษฐกิจและบัญชีที่เราเคยมองข้ามมันไปต่างหาก เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปตกตะกอนและทบทวนมุมมองใหม่ทั้งหมดจริงๆครับ